ผมเร่งได้แค่130ไปพี่รอมาเลยมันได้แค่นี้พี่แม่งโบกมึงเลย พี่น้องสวัสดีครับ สวัสดีครับตามพี่บ้านกันนะคะเป็นไรไหมคะพี่โก้น้ำหม้อน้ำมันตันหน่อยสงสัยคุณโก้กัดแกล้งพี่กับมดแน่เลยวะตามไม่ทันค่ะ